แล้วผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเรียนไทยมาผมก็กลายเป็นคนละคนกันเลยครับเพราะว่าในด้านสุขภาพจิตมันก็ดีขึ้นเหมือนกันคือเมื่อก่อนผมก็มี anxiety มีปัญหาอาจจะไม่ถึงกับแบบซึมเศร้านะแต่ว่าแค่แบบชอบกังวลอย่างเงี้ยเยอะมากแต่ว่าตั้งแต่ผมเจอภาษาไทยมาภาษาไทยก็แบบว่าเปิดโลกผมจริงๆแล้วก็ทำให้ผมแบบกลายเป็นคนที่แบบว่าสงบ กลายเป็นคนที่แบบว่านิสัยดีขึ้นกลายเป็นคนที่แบบว่าเห็นอกเห็นใจของคนอื่นจริงๆผมก็เห็นใจของคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยสวัสดีครับโอ้โหภาษาไทยเปลี่ยนโลกได้ภาษาไทยเปลี่ยนชีวิตได้วันนี้ผมขอเปิดดูคลิปจากคุณ Leo Joyce นะครับ Leo Joyce เป็นชาวอังกฤษผมฟังจากสำเนียงน่าจะเป็นชาวอังกฤษนะครับแต่เขาเรียนภาษาไทยจนเป็นขั้นเทพภาษาไทยนะครับแล้วเขาจะเล่าเรื่องของภาษาไทยไม่ใช่แค่การเรียนภาษาไทย แต่ว่าผลกระทบกับชีวิตจากการเรียนภาษาไทยระดับขั้นเทพนะครับต้องขอบคุณผู้ชมที่แนะนำคลิปของคุณลีโอมานะครับพอฟังไปฟังมาโอ้โหจริงๆเห็นด้วยอย่างแรงสิ่งที่คุณลีโอพูดเรื่องการเรียนภาษาเรื่องของวัฒนธรรมไทยภาษาไทยแล้วพอเขาพูดไปพูดมาวันนี้เดี๋ยวผมอาจจะแทรกอะไรเข้าไปเพราะว่าเกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลีโอพูดผมเห็นด้วยครับ สวัสดีครับผม Leo Joyce สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะคุยกับทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับคิดว่าการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็น่าจะดีแล้วก็ผมก็ได้รับวิตามินดีด้วยนะครับไปด้วยสิ่งแรกที่ผมอยากจะคอมเมนต์นะครับสังเกตว่าเขาถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น prosody นะครับ prosody ก็คือจังหวะในการพูดฟังธรรมชาติมากนะครับหวังว่าถ้าเป็นคนที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะครับก็ฟัง prosody ของคุณลีโอนะครับมันฟังดูธรรมชาติจริงๆ เรื่องที่ผมอยากจะมาคุยนะครับก็คือเรื่องภาษาไทยนั่นเองคือแบบว่าผมรู้สึกยังไงกับภาษาไทยผมคิดยังไงกับภาษาไทยอะไรต่างๆนะครับผมก็ตั้งคำถามไว้แล้วผมก็จะตอบนะครับ ภาษาไทยยากไหมจริงๆก่อนที่คุณลีโอจะพูดนะครับผมขอแทรกนิดหนึ่งผมฟังคำถามนี้บ่อยมากนะครับภาษาไทยยากไหมถามว่ายากไหมมันแล้วแต่ยากสำหรับใครเราต้องดูที่มาของคนที่กำลังเรียนอยู่ถ้ามาจากยุโรปใช่อาจจะยากนิดหนึ่งแต่ผมคิดว่ามันยากเพราะว่าคนที่เข้ามาเรียน1ไม่เข้าใจระบบ2เป็นเพราะว่าคนไทยคิดว่ามันยากเราบอกว่าภาษาไทยยากเขาก็เลยตั้งกำแพงไว้กลายเป็นอุปสรรคในการบรรลุเป้าหมายของการเรียนแล้วอยู่ดีๆมันจะถึงขั้นหนึ่งที่คิดว่ามันยากแล้วคนไทยเองก็คิดว่ามันยากยอมแพ้ดีกว่าประเด็นคือถ้าเจอชาวต่างชาติที่กำลังเรียนภาษาไทยอย่าบอกว่ามันยากนะก็ให้กำลังใจเพราะว่าถ้าบอกว่ายากอาจจะเป็นปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้ตัดสินใจว่าเลิกเรียนดีกว่าเรามาต่อกันภาษาไทยยากไหมภาษาไทยก็ยากนั่นแหละคือไม่ว่าเราจะเรียนภาษาไหนมันก็ใช้เวลาเหมือนกันอันนั้นถูกต้องนะครับยากที่ว่ามันใช้เวลาไม่มีการเรียนภาษาที่ไม่ได้ใช้เวลาไม่สามารถเรียนภายในเดือน2เดือนได้ต้องลงทุนเวลาจริงๆ ใช้เวลาเท่ากันนั่นแหละคือถ้าเราไม่ใช่เด็กที่โตมาในประเทศนั้นมันถ้าไม่ได้เป็นเด็กที่โตในประเทศนั้นอาจจะจำคุณอีลานได้นะครับที่เราเคยสัมภาษณ์ประมาณ2-3เดือนก่อนนะครับคิดถึงมากครับคิดถึงมากครับที่เพราะอะไรเมืองไทยนี้ที่กรุงเทพเฉพาะที่กรุงเทพนี่เป็นบ้านผมครับโตขึ้นที่นี่ทั้งชีวิตแล้วเมืองไทยนี้แบบอยู่ข้างในหัวใจทุกวันครับอีลันอเมริกาเกิดที่นี่หรือเปล่าครับไม่ได้เกิดที่นี่ครับไม่ได้เกิดที่นี่แต่ว่าอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุ4 ขวบกว่าครับ4 ขวบแต่เด็กจนถึงจนถึงอายุประมาณ16 ปี17 ปี คุณอีลานโตที่นี่นะครับเนื่องจากว่าโตในไทยตั้งแต่เด็กก็มีเพื่อนเป็นคนไทยก็พูดไทยบ่อยๆก็มันจะพูดไทยคล่องกว่าอะไรอย่างนั้นอะถ้าแบบอยู่กับเด็กฝรั่งจะพูดไทยไม่เป็นแต่ทีนี้เห็นคนอย่างลีโอนะครับก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดเริ่มเรียนตั้งแต่อายุ20นะครับก็เป็นผู้ใหญ่ตอนเริ่มเรียนภาษาไทยแต่เรียนได้ถึงขั้นนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ จะใช้เวลามันก็จะใช้ความ
มุ่งมั่นความตั้งใจที่แบบว่าไม่ธรรมดาครับแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะถึงระดับไหน คือ อยากจะถึงระดับไหน หลายคนที่เข้ามาเรียนภาษาถึงแม้ว่าเป็นคนมาเรียนภาษาไทย หรือคนไทยที่เรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส อยากจะเรียนถึงระดับไหน ถ้าเป็นผมเนาะแล้วอยากจะใช้ภาษากับชีวิตประจำวัน หรือในการทำงาน ผมอยากเรียนให้เก่งที่สุดที่เป็นไปได้ ผมเองก็อยากจะแบบตั้งแต่แรกนี่ตั้งแต่แรกนะครับผมก็ตั้งเป้าหมายนะครับ ว่าผมอยากจะเหมือนคนไทยนั่นแหละครับ ผมก็อยากจะพูดเหมือนคนไทยคนหนึ่งผมก็ไม่ได้อยากติดปัญหาอะไรเวลาพูดคุยอย่างเงี้ยผมก็อยากจะแบบพูดแบบไม่มีปัญหา เห็นด้วย จะสังเกตว่าทั้งผมทั้งคุณลีโอเราไม่ได้เป็นเจ้าของภาษา แต่ผมมั่นใจว่าคนไทยฟังคุณลีโอพูด ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร รู้สึกธรรมชาติมากในการฟัง แล้วไม่ได้ฟังเพื่อที่จะแก้ภาษา เราฟังเพื่อที่จะฟังประเด็นที่คุณลีโอกำลังพูดอยู่ นี่คือความแตกต่าง ถ้า prosody สำเนียงจังหวะในการพูด ไม่ธรรมชาติ ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเจ้าของภาษา 100% แต่ไม่ธรรมชาติ เจ้าของภาษาจะไม่ค่อยอยากฟังภาษาอังกฤษเหมือนกัน ถ้าก็แน่นอนภาษาอังกฤษก็มีคนจากหลากหลายแบ็กกราวด์ที่พูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราน่าจะเน้นสำเนียงการออกเสียงไปด้วย คุณลีโอกะว่าอยากจะใช้ชีวิตในเมืองไทย ฉะนั้นก็ต้องพูดภาษาไทย แล้วถ้าพูดภาษาไทย อย่าพูดเหมือนมนุษย์ต่างดาว ต้องพูดเหมือนคนไทยนี่แหละ แต่ว่าถ้าจะคือตอนแรกมันก็ดูเหมือนก็ไม่ได้ยากหรอกแบบเรียนแป๊บเดียวก็น่าจะได้แหละ แต่ว่าไม่คือภาษาเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมาก มีคำศัพท์เยอะมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่คำศัพท์ แต่มันมีวิธีพูดแบบที่ธรรมชาติด้วยแบบภาษาพูดที่แบบว่าคนใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆมันก็ไม่เหมือนกันเนาะขนาดถ้าใครเคยเห็นแบบว่าภาษาอังกฤษเวลาคนคุยกันคือแบบพูดซับเป็นไม่ได้ like เกิดอะไรที่นู่นแล้วเขาก็จะแบบว่าเปลี่ยน เคยไหม เคยฟังคนพูดภาษาอังกฤษเราก็ไม่รู้เราไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นถ้าจะเรียนภาษาตั้งเป้าสูง พยายามฟังทุกระดับของภาษาได้ ไวยากรณ์ให้มันแบบเขาจะย่อให้มันง่ายมาก แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาเนาะที่ไม่ได้โตขึ้นมาในประเทศนั้น มันก็จะยากมากเขาก็ฟังไม่ออกหรอกว่าเขาพูดอะไรไทยก็เหมือนกัน คือตั้งแต่ผมมาย้ายมาอยู่ที่นี่ คือตอนแรกผมก็พูดได้แล้วนั่นแหละตอนที่แบบว่าย้ายมา ผมก็มีแบบก็ว่าพื้นฐานแล้ว ผมก็แบบอาจจะไม่เรียกว่าพื้นฐานเพราะว่าจริงๆผมก็สื่อสารกับคนได้แบบไม่มีปัญหา แต่ผมก็ยังไม่ได้ชินกับภาษาพูดจริง ๆ ที่คน ถ้าสังเกตคุณลีโอท่าทางเป็นคนที่เรียนภาษาไทยที่ประเทศอังกฤษน่าจะเป็นอังกฤษ ก่อนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็พูดได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าพอเข้ามาถึงไทยแล้วก็เห็นว่าภาษาที่เรียนอยู่อังกฤษกับภาษาที่ไทยกันจริงก็คนละเรื่อง ภาษาอื่นเนาะแล้วภาษาไทยก็ไม่เหมือนภาษาอื่นเหมือนกันแต่มันก็ได้รับอิทธิพลจากประเทศอื่นเหมือนกันที่แบบประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเช่นลาวกัมพูชาอย่างเงี้ยก็ภาษาก็ใกล้เคียงกันนะครับก็เรียกว่าใกล้เคียงก็ได้ แล้วก็ลาวก็แทบจะเป็นภาษาเดียวกัน แต่ว่าตัวอักษรก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ใกล้เคียงนั่นแหละคิดดูนะครับ ถูกต้องนี่คือสาเหตุที่จริงๆ ถึงแม้ว่าเรามีปัญหาเรื่องการเมืองนู่นนั่นนี่ แต่ถ้าแยกการเมืองออกแล้วก็มองแค่ภาษา ถ้าจะเรียนภาษาไทย เรียนจีนบ้าง ยิ่งแบบจีนโบราณหรือภาษากวางตุ้ง เรียนเขมรบ้างก็มีไวยากรณ์เยอะ เช่น เดิน ดำเนิน ตรวจ ตำรวจ ปรุง บำรุง ถ้าดูแพทเทิร์นแบบนี้จริงๆ เป็นแพทเทิร์นที่มาจากภาษาเขมรแล้วมีอีกหลายอย่าง เกือบทุกๆ ครั้งที่เราเห็นสระอำในภาษาไทย เราอาจจะเห็นหลักที่มาจากภาษาเขมร พอไปศึกษาก็จะเข้าใจภาษาไทยมากยิ่งขึ้น ก็อยากแนะนำว่าถ้าอยากรู้เรื่องภาษาตนเองมากยิ่งขึ้น ก็ให้ออกไปเรียนภาษาของเพื่อนบ้านมากยิ่งขึ้น จะได้เข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้น จริงๆ ถ้าเป็นคนลาวหรือว่าถ้าเป็นคนเอเชียคนหนึ่งแบบว่าเช่นจีนเนี้ยคิดว่าเขาก็คงเรียนภาษาไทยได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าคือภาษาแม่เขาก็ใกล้เคียงกับภาษาไทยอยู่แล้ว การเรียนภาษามันไม่ได้เป็นเพียงเรียนไวยากรณ์หรือวิธีการสะกด แต่ภาษาก็เป็นกุญแจเข้าสู่หัวใจของคนที่ใช้ภาษานั้น ก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมเป็นเรื่องจิตใจไปด้วย รู้สึกว่า
ถ้าเรามีความสุขกับสิ่งใดๆที่เราทำเราก็จะไม่คิดว่ามันยากเนาะคือเช่นคนที่สนุกกับการป่าลูกดอกหรือว่าเตะบอลใช่ไหมหรือว่าเล่นกอล์ฟก็ได้ทำอะไรก็ได้ คือมันยากเนาะที่จะแบบว่าเก่งในเรื่องนั้น แต่ว่าถ้าเราสนุกเช่นเกมใช่ไหมเกมก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคือถ้าสมมติว่าเราเล่นเกมหนึ่งเราอยากจะเก่งในเกมนั้นเราอยากจะแข่งกับคนอื่นเราอยากจะเล่นพวก e-sport ก็ได้ แต่ว่าเราสนุกคือมันก็ไม่ถือว่ายากเนาะเพราะว่าเราสนุก ถูกต้องมีหลายคนบอกว่าอ๋อคุณเจเรียนภาษาเก่งเพราะว่ามีพรสวรรค์ไม่จริง ผมลงทุนเวลาเยอะมากกับทุกๆภาษาที่เรียนอยู่ กับดนตรีที่เล่นอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำที่รัก ผมเรียนเพราะหนึ่งรักแล้วมีความสุขในการทำถามว่าใช้เวลาเยอะไหม เยอะเท่ากับทุกๆคน ปัจจัยที่แตกต่างก็คือเพราะมีความสุขมันสนุกจริงๆเหมือนเจาะรหัสก็จะเห็นพวกแบบลูบิกคิวบตรงนี้ ผมทำตั้งแต่ปี 1981 ก็น่าจะประมาณ 45 ปีที่ผ่านมานะครับ ถึงทุกวันนี้ก็ยังมีความสุขยังเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับรูบิกอยู่ ผมมั่นใจว่าจะไม่มีวันหยุดในการเรียนภาษา เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้สมองมีชีวิตที่ว่าขึ้น แล้วมันทำให้เรามีความสุขจริงๆ โหทำไมไม่ออกเสียงรอเรือ เมื่อวานผมออกคลิปเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่คุยเรื่องภาษาไทย แล้วมีครูสอนภาษาไทยเป็นพิธีกรเป็นเจ้าของคลิป โห รอเรือสวัสดีครับ วันนี้เราจะเรียนพระเจ้าช่วย ผมเข้าใจ ผมเคยเป็นพิธีกรนะครับ แล้วเขาสอนว่าโอเค ถ้าเป็นรอเรือก็ต้องรอเรือนิดหนึ่ง แต่ขอให้เข้าใจก่อนว่าภาษาไทยดั้งเดิมไม่มีรอเรือ ถ้าดูภาษาเหนืออีสานจะเห็นว่ารอกลายเป็นฮอโรงเรียนเป็นห้องเฮียน ถ้าดูภาคกลางเป็นเหมือนคล้ายๆกับรอลิงรอลิงรอเรือรอลิงรอเรือ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวรอเรือไปคู่กับตัวรอของตัวรอของภาษาสันสกฤตกับพาลีปัญญาชนที่ออกแบบภาษาไทยสากลที่เราใช้กันทุกวันนี้ บอกว่าอันนี้คือรอเรือ แต่ถ้าดูในบรรดาหมู่เสียงของภาษาไทยจริงๆมันผิดธรรมชาติ นี่คือสาเหตุที่บางทีคนไทยรู้สึกงนตั้งใจบังคับ ลิ้นต้องออกรอเรือ ถึงขั้นมันกลายเป็นรอริงไปด้วยเรามาฟังกันดูว่าคุณลีโอว่ายังไงทำไมไม่ออกเสียงรอเรือ ทำไมผมไม่ออกเสียงรอเรือ จริงๆแล้วเหมือนที่เห็นเมื่อกี้ผมก็ออกเสียงได้นะครับ รอเรือ แต่ว่าคือมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าเป้าหมายของเรามันคืออะไร แล้วสำหรับผมก็แค่อยากจะพูดเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละครับ ผมก็ไม่ได้อยากดูแปลกหรือว่าผมก็ไม่ได้เป็นนักข่าวเนาะผมก็แค่อยากจะพูดเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละแล้วพอ มันจริงเนาะบางทีผมเห็นว่าเวลาคนไทยคุยกับชาวต่างชาติเหมือนกับว่าเขาจะปรับภาษาเป็นคนละระบบเหมือนเขามีภาษาที่ใช้กันเองแล้วภาษาที่ใช้กับชาวต่างชาติ ถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาตั้งใจรอเรือสวัสดีครับ คุณชอบประเทศไทยไหมมันไม่มีใครคุยแบบนี้ ขอร้องถ้าจะคุยกับชาวต่างชาติก็ไม่ต้องปรับภาษาเลยใช้ภาษาที่ใช้กันจริงต่อไป ชาวต่างชาติคนนั้นจะสามารถเรียนภาษาที่คนไทยใช้กันจริง แล้วจะไม่ฟังเหมือนมนุษย์ต่างดาว คนที่แบบว่าอยู่รอบตัวผมคนที่แบบว่าผมเคยเจอมาในชีวิต เพื่อนผมแฟนครอบครัวอะไรต่างๆ คือคนก็ใช้คำว่ารอเรือเป็นรอเรือ แล้วมันก็แล้วแต่คนเนาะแต่ว่าผมก็แค่อยากจะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ทำไมผมไม่พูดภาษาอังกฤษกับแฟน ก่อนที่เขาจะตอบ ผมเสนอความคิดของตัวผมเองนะครับ กับภรรยาปัจจุบันตั้งแต่แรกเราพูดภาษาไทยกัน แล้วผมเรียนรู้คนนี้ผ่านภาษาแม่ของเขา ดูลึกซึ้งเห็นว่าเขาใช้สำนวนอะไรใช้ภาษาแบบไหนบ้างอะไรบ้าง เนื่องจากว่าเป็นภาษาแม่ของเขา เราคุยได้ทุกเรื่องอยู่ดีๆพออยู่ไปอยู่มาตอนนี้อยู่ด้วยกันกับ16 ปีแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
เขาเป็น keynote speaker ก็ให้มีการนำเสนอระดับนานาชาติเป็นภาษาอังกฤษ แต่ทุกวันนี้เวลาคุยกันก็ยังคุยเป็นภาษาไทย เหมือนกับว่าถ้าคุยภาษาอังกฤษหนึ่งเรื่องที่คุยมันเปลี่ยนไม่รู้เพราะอะไร แต่เรื่องที่คุยเป็นภาษาไทยก็เป็นเรื่องชุดหนึ่ง แล้วเรื่องที่คุยเป็นภาษาไทย ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง ผมเชื่อว่าถ้าอยากรู้จักคนจริงๆ พยายามพูดภาษาแม่ของเขา นี่คือสาเหตุที่ถึงทุกวันนี้เรายังใช้ภาษาไทยกันอยู่ แต่สุดท้ายคนที่ผมรู้จักก็เป็นคนที่เราคุยภาษาไทยกันอยู่ ถ้าคุยภาษาอังกฤษเท่านั้นอาจจะแปลกนิดหนึ่ง ก็เหมือนคนไทยที่อาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติยังพูดภาษาไทยไม่ได้ สักวันหนึ่งถ้าเขาพูดคล่อง แต่อาจจะรู้สึกแปลกที่คุยกับเขาเป็นภาษาไทย เนื่องจากว่าตั้งแต่พบกันแรกพบใช้ภาษาอังกฤษมา ถ้าเริ่มพูดภาษาไทยเหมือนเรื่อง emotion มันก็เปลี่ยน ทำไมผมไม่พูดภาษาอังกฤษกับแฟนครับจริงๆแล้วอันนี้อันนี้เกิดจากการคุยระหว่างผมกับแฟนนะครับช่วงแรกๆที่คบกันนะครับ ผมก็บอกเขาว่าจริงๆแล้วผมก็อยากจะพูดเหมือนคนไทยนะคือผมก็จะไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษให้ได้ ผมก็ไม่อยากพูดภาษาอังกฤษ ผมก็อยากพูดไทยอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ ก็เลยเราคุยกันไว้ว่าเขาก็ยอมรับนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็อยากจะพูดภาษาอังกฤษเหมือนกันแต่ว่าทุกวันนี้มันยากนะ ถ้าคนคนหนึ่งอยากเรียนภาษาอังกฤษ อีกคนหนึ่งอยากเรียนภาษาไทย จะไม่มีความสมดุล จะไม่มีความเสมอภาค มันต้องมีภาษาใดภาษาหนึ่งชนะเรากลายเป็นภาษาหลักในครอบครัวเรือนนั้น เรื่องที่แบบว่าชินแล้วเนาะคือเวลาเราเล่นมุกหรือว่าคุยกันเรื่องไหนก็ได้เราก็คุยกันเป็นภาษาไทยแล้วก็มีความน่ารักที่เข้ามาที่แบบว่าภาษาอังกฤษไม่มีแล้วเวลาคุยกันเป็นแฟนใช่ไหมมันก็จะมีความน่ารักมีความแบบว่าอ่อนโยนมันก็ทำให้แบบว่าคุยกันแบบสนุกนะครับ ก็เลยทุกวันนี้ก็แบบว่าพยายามนะที่จะแบบว่าพูดภาษาอังกฤษบ้าง แต่สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นว่าภาษาไทยก็เข้ามาแล้ว การเรียนภาษาไทยเปลี่ยนชีวิตผมอย่างไรผมอยากฟัง การเรียนภาษาไทยเปลี่ยนชีวิตผมยังไงบ้างครับ มันเปลี่ยนทุกอย่างตอบตรงๆนะครับ ก็คือมันเปลี่ยนทุกอย่างคือเพราะว่าประเทศไทยคือชีวิตผมนั่นแหละครับคือทุกอย่างที่ผมทำผมก็จะทำที่ประเทศไทยแต่ถ้าผมแบบพูดภาษาไทยไม่ได้ ผมก็จะใช้ชีวิตแบบลำบากเลยนะ จริงๆให้มีชาวต่างชาติเยอะมากที่อยู่เมืองไทย แต่น้อยที่พูดภาษาไทยแล้วยิ่งน้อยที่พูดภาษาไทยได้ระดับนี้ ถ้าพูดได้เช่นคุยกับแท็กซี่ใครเป็นระดับหนึ่ง แต่ที่สามารถนั่งกับคนไทย คุยได้ทุกเรื่องทุกระดับเรื่องการเมืองเรื่องศาสนาเรื่องปรัชญานู่นนั่นนี่อันนี้คือการใช้ชีวิตโดยใช้ภาษาไทยเป็นหลัก น้อยมากที่จะสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตในประเทศนี้ นี่คือบ้านผมไม่อยากจะอยู่ในฟองสบู่ที่จะคุยแต่เรื่องฝรั่งที่จะคุยกับเรื่องต่างชาติหรือคนไทยที่เคยชินกับการคบกับฝรั่ง อยากคุยกับทุกๆคนฉะนั้นถ้าอยากคุยกับทุกคนในเมืองไทยก็ต้องเรียนภาษาไทยเหมือนที่คนไทยพูดกันจริง มันไม่ใช่ว่าคนไทยพูดอังกฤษไม่ได้เพราะว่าหลายคนก็พูดได้นะคือน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่ที่แบบว่าพูดภาษาอังกฤษได้ในระดับที่แบบพอจะสื่อสารได้เนาะแต่ว่าผมก็อยากจะเข้าใจวัฒนธรรมไทยแบบลึกๆผมก็อยากจะเจาะลึกเข้าไปในภาษาไทยในชีวิตของคนไทยในวัฒนธรรมไทยให้เต็มที่ครับผมก็ ถูกต้องมันไม่ได้อยู่ผิวเผินเฉยๆอยากจะเจาะลึก การที่ผมเรียนภาษาไทยมันเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตผมนะครับเพราะว่ามันทำให้ผมได้เรียนภาษาที่2ด้วยได้เปลี่ยนมุมมองทางโลกได้เปลี่ยนทุกอย่างนะครับได้เปลี่ยนนิสัยผมด้วยแล้วคือถ้าผมไม่ได้เรียนภาษาไทยเนี่ยผมก็จะไม่สามารถทำช่อง YouTube ที่ผมทำอยู่เนี่ยผมก็จะไม่สามารถที่จะแบบว่าคุยกับผู้ชมได้ จริงๆ การเรียนภาษามันเปิดโลกทัศน์กว้างขึ้น แล้วโดยเปิดโลกทัศน์กว้างขึ้น มันเปิดให้โอกาสใหม่ๆเข้ามากับชีวิตของเราคนใหม่ๆคิดดู ถ้าผมพูดภาษาจีนจะมีกี่พันล้านคนที่เริ่มมีอิทธิพลกับชีวิตผม
ได้ ฉะนั้นภาษาเป็นกุญแจเข้าสู่ประสบการณ์เข้าสู่สิ่งใหม่ๆ ที่คาดไม่ถึงจริงผมก็อาจจะไม่ได้แฟนผมก็ได้ คือจริงๆ การเรียนภาษา ๆ จริงคิดดูขนาดแฟนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ มันเกิดเพราะภาษานั้น มันเป็นเหมือนมันเป็นกุญแจและประตูทั้งสองอย่าง มันเปิดโลกผมนะจริง ๆ แต่ผมว่าถ้าผมไม่ได้เรียนภาษาไทย ผมก็จะเป็นคนละคนกันเลยนะครับ คือเขาบอกว่าสมองของเรามันก็จะสร้างเส้นประสาทใหม่ตลอดนะครับ จริงๆ ถ้าผมพูดภาษาไทยไม่ได้ ผมนึกไม่ออกว่าผมจะเป็นใคร ภาษาอินโดนีเซียเช่นกัน ภาษาจีนเช่นกัน เนื่องจากว่าทั้งชีวิตตั้งแต่นู้นเลย ทุกการตัดสินใจ ถ้าย้อนกลับไปดูมันเกิดจากภาษาที่พูดได้ แล้วผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเรียนไทยมา ผมก็กลายเป็นคนละคนกันเลยครับ เพราะว่าในด้านสุขภาพจิต มันก็ดีขึ้นเหมือนกัน คือเมื่อก่อนผมก็มี anxiety มีปัญหาจะไม่ถึงกับแบบซึมเศร้านะ แต่ว่าแค่แบบชอบกังวลอย่างเงี้ยเยอะมาก แต่ว่าตั้งแต่ผมเจอภาษาไทยมา ภาษาไทยก็แบบว่าเปิดโลกผมจริง ๆ แล้วก็ทำให้ผมแบบกลายเป็นคนที่แบบว่าสงบ กลายเป็นคนที่แบบว่านิสัยดีขึ้น กลายเป็นคนที่แบบว่าเห็นอกเห็นใจของคนอื่นจริง ๆ ผมก็เห็นใจของคนอื่นมากขึ้น การเรียนภาษามันไม่ได้เป็นแค่การเรียนภาษา เป็นการซึมซับวัฒนธรรม ความคิดหลายเรื่องจากคนรอบข้าง จากวัฒนธรรมที่อาศัยอยู่ เราเห็นว่าเขาพูดถูกเห็นด้วยอย่างแรงครับ กลายเป็นคนที่แบบว่าติดนิสัยจากคนเอเชียด้วย แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะมาคุยกับทุกคนนะครับบ้างจะได้แบ่งความคิดจะได้แชร์เล่าประสบการณ์ โอเค เรามาหยุดตรงนี้ ขอบคุณมากคุณลีโอ เลิศจริงๆ คุณลีโอ ผมชอบมากเห็นด้วยกับทุกเรื่องที่คุณลีโอเล่าในคลิปนี้ ภาษาเป็นสิ่งที่สุดยอดจริงๆ แล้วภาษาไทยของเราเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆ มันสามารถเปิดโลกทัศน์กว้างขึ้น เปิดให้มีโอกาสใหม่ๆ มากยิ่งขึ้น เปิดให้เจอคนใหม่ๆ ที่คาดไม่ถึงว่าเราจะมีโอกาสได้เจอ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มันอยู่ที่ภาษามันไม่ได้เป็นเพียงเรียนรู้ไวยากรณ์การออกเสียง แต่เป็นระบบซอฟต์แวร์ เป็นละมุนพันสำหรับหัวใจของเราที่จะสามารถอยู่บนโลกนี้ได้ แล้วที่สำคัญที่สุดถ้าอยากเรียนภาษาให้เก่งๆ จงมีความสนุกสนานในการเรียนภาษานั้น ผมสจวตเจลาดหรือเรียกเจง่ายๆนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ